พ่อทำผิดอะไรที่ไหนลูกพ่อจึงถูกตำรวจจับมากักขังพ่อเคยทำอะไรกับใครบ้างจึงถูกขังถูกจำจองอยู่ห้องกรงโถลูกเอ๋ยเคยคิดพ่อผิดไหมแล้วเหตุใดเขาจึงคิดจิตลุ่มหลงจับพ่อมาแล้วกล่าวหาว่าฆ่าคนในกระบวนพ่อไม่คิดสักนิดเดียวสวัสดีครับนายพนมสุวรรณพันธ์ครับนิติกรสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุรินทร์สาขารัตนบุรีวันนี้นะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเรียกว่ามารู้เรื่องหนึ่งที่สำคัญในชุมชนของเรานะครับก็คือเรื่องของกฎหมายเรื่องของความยุติธรรมนะครับหลายคนบอกว่าเรื่องกฎหมายเรื่องความยุติธรรมเนี่ยเรียกว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับยากที่คนจนๆจะเข้าถึงมันเหมือนเรียกว่าผมจะให้คำนิยามอย่างนี้ว่ากฎหมายเป็นเรื่องที่เรียกว่าคนหลายคนไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบแต่เวลาที่ต้องเข้าสู่กระบวนการจริงๆเนี่ยมันจะเป็นต้องรู้เพราะใครที่เกิดในบ้านนี้เมืองนี้ต้องรู้กฎหมายนะครับนานเท่าไหร่แล้วที่พวกเราไม่ได้ทำในสิ่งที่เคยทำมาก่อนที่พวกเราไม่ได้ทำในสิ่งที่คุ้นเคยนานเท่าไหร่ไม่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆก็เช่นกันครับกฎหมายเปรียบเสมือนวันนี้เรื่องกฎหมายเป็นเรื่องยากยาหม้อใหญ่ทำยาหม้อใหญ่หม้อเล็กนะครับต้มง่ายเหมือนสมุนไพรครับของดีจะกินยากนะครับเดี๋ยวทำให้ทุกท่านรู้จักกระบวนการในชุมชนของเราภาพของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดภาพของศูนย์ยุติธรรมทุกตำบลของศูนย์ยุติธรรมชุมชนภาพแบบนี้หลายท่านอาจจะไปยึดติดว่าพวกเราเป็นศาลหรือเปล่านะครับเป็นอัยการหรือเปล่าไม่ใช่ครับถ้าจะมองภาพของกระทรวงยุติธรรมภาพของสำนักงานยุติธรรมเป็นภาพของการช่วยเหลือนะครับช่วยเหลืออย่างเช่นวันนี้ที่พวกเรามาและมีโอกาสได้มานะครับให้ความรู้ให้แนวทางกับพวกท่านเนี่ยเป็นอีกงานหนึ่งภาพของกระทรวงยุติธรรมภาพของสำนักงานยุติธรรมภาพของศูนย์ยุติธรรมชุมชนนะครับเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมในชุมชนนะครับปัญหาทุกปัญหานะครับไม่มีใครรู้ดีนอกจากคนในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆทางกระทรวงยุติธรรมก็ดึงพวกท่านล่ะครับมาเป็นหุ้นส่วนนะครับมาเป็นหุ้นส่วนในการเรียกว่าขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมชุมชนนะครับต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าคนส่วนใหญ่ต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าสองมาตรฐานต่อไปนี้จะไม่มีคำว่าเศรษฐีนอนบ้านขอทานนอนคุกบ้านไหนเมืองไหนบ่งบอกว่ายังมีความเหลื่อมล้ำอยู่ให้ดูสองเรื่องครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องกระบวนการยุติธรรมเรื่องที่สองเรื่องการเข้าถึงแหล่งทุนวันนี้เรื่องกระบวนการยุติธรรมและการเข้าถึงความยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมเองนะครับกระทรวงยุติธรรมเองสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศได้มาอุดช่องว่างในส่วนนี้นะครับกระบวนการต่างๆงานต่างๆนะครับในโรงในศาลท่านต้องเข้าใจว่ารัฐไม่ทำให้ฟรีนะครับเพราะถ้ารัฐทำให้ฟรีเนี่ยพวกท่านลองคิดดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นวันๆคนก็วิ่งเข้าวิ่งออกนะครับวิ่งเข้าวิ่งออกในโรงในศาลเป็นประจำนะครับถ้าทำให้ฟรีเพราะฉะนั้นเขาเลยมีกฎกติกาของบ้านของเมืองว่ารัฐไม่ทำให้ฟรีเมื่อรัฐไม่ทำให้ฟรีคนมีทรัพย์สินเงินทองไม่เป็นปัญหาครับแต่มันจะเป็นปัญหากับคนที่หาเช้ากินค่ำหาค่ำกินเช้าบางทีก็ไม่พอกินนะครับบางทีก็ไม่พอกินยิ่งมาเข้าสู่กระบวนการที่ทำด้วยอีกถูกฟ้องบ้างล่ะหรือจะฟ้องเขาบ้างล่ะมันก็เลยเป็นปัญหานะครับทางกระทรวงยุติธรรมสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศนะครับก็เลยเรียกว่า
มีกฎหมายตัวหนึ่งเรียกว่ากฎหมายกองทุนยุติธรรมในการเข้ามาจุนเจือช่วยเหลือพวกท่านนะครับถามว่าในกรณีที่ท่านจะฟ้องเขาเนี่ยหนึ่งเหรอครับเสียอะไรครับคนหนึ่งจะฟ้องคนอีกคนได้ต้องเสียอะไรครับเสียอะไรครับท่านพอรู้ไหมครับการจะฟ้องเรื่องหนึ่งเนี่ยมันต้องเสียค่าอะไรบ้างพอรู้ไหมครับใช่ครับหนึ่งนะครับค่าทนายสองนะครับมีใครรู้ไหมครับรู้ไหมครับตัวนี้สำคัญยิ่งกว่าค่าทนายครับค่าทนายถ้ารู้จักกันติดไว้ก็ได้ถ้ารู้จักนะครับแต่มีไม่รู้นะแต่ค่านี้สำคัญครับไม่มีฟ้องไม่ได้ก็คือค่าอะไรครับธรรมเนียมศาลนะครับถามว่าเยอะไหมนะครับตั้งแต่300,000กับ1 บาทขึ้นไปเนี่ย2%ของจำนวนทุนทรัพย์ถ้าลงมาเสียไม่เกิน1,000ก็ถือว่าเป็นคดีเรียกว่ามโนสาเร่คดีมโนสาเร่ก็คือคดีเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นการจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมสักเรื่องสิ่งที่ต้องมีค่าธรรมเนียมศาลค่าทนายความพวกนี้ในสมมุติว่าเวลาเราจะฟ้องใครเนี่ยเราต้องแอดวานซ์เราต้องทดลองจ่ายไปก่อนนะครับและฟ้องไปแล้วบางทีก็ไม่ได้คืนหลายเคสที่เห็นฟ้องกันในโรงในศาลทุกวันนี้อย่าว่าชนะคดีแล้วได้เงินคืนนะครับไม่ใช่ทั้งหมดบางทีชนะคดีก็ได้แต่คำพิพากษาไปนอนก่อนแทนลูกแทนผัวก็มีนะครับเพราะอะไรครับไม่มีทรัพย์สินไม่มีทรัพย์ให้ยึดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเป็นชาวบ้านชาวช่องบางทีอาจจะเข้าไม่ถึงตรงนี้นะครับก็เลยมาเลยว่าซัพพอร์ตลดความเดือดร้อนตรงนี้ในการใช้สิทธิทางศาลเพื่อปกป้องสิทธิของตัวเองในกรณีที่ท่านถูกโต้แย้งสิทธินะครับอีกเรื่องเมื่อกี้บอกว่าในกรณีที่จะฟ้องเขาต่อมาในกรณีที่ถูกเขาฟ้องล่ะถูกเขาฟ้องบ้านเราเป็นระบบกล่าวหาเพราะฉะนั้นเวลาถูกเขาฟ้องมันต้องแก้นะครับแก้อะไรท่านแก้อะไรครับมีใครพอรู้ไหมครับแก้อะไรครับแก้ต่างครับมันต้องแก้ต่างถ้าไม่แก้ต่างเราก็เหมือนแพ้เนาะนะครับแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุมหลายท่านหลายเคสนะครับชาวบ้านชาวช่องบางทีนะครับได้รับหมายอะไรสักเรื่องเนี่ยก็จะเก็บไว้ครับเก็บไว้ไม่ให้ผัวรู้เมียรู้หรือไม่ให้ลูกเต้าหลานรู้เก็บเข้าตู้เก็บเข้าหีบคิดว่ามันหายไปนานคงจบกันแต่ฉะนั้นบางทีถ้าเก็บเนี่ยหมายถึงว่าเราไม่ได้ดำเนินการอะไรแก้อะไรที่เขากล่าวหาเลยนะครับมาจะมีหมายหนึ่งที่มาอีกทีนั่นก็คือหมายยึดทรัพย์หมายยึดอายัดพวกนี้จะมาตามหลังทันทีท่านอย่าว่าจบนะครับไม่ได้รับหมายคำฟ้องสิ่งที่ท่านต้องทำก็คือต้องดูว่าเป็นคดีแพ่งทั่วไปนะครับหรือว่าคดีผู้บริโภคถ้าคดีแพ่งทั่วไปท่านต้องรีบแก้ภายใน15 วันถ้าไม่แก้ท่านก็ขอขยายนะครับหรือในกรณีที่รับมาปิดหมายก็15 บวก 5 เป็น 30ท่านจำไม่ง่ายท่านกรณีเซ็นรับถ้าเป็นคดีแพ่งสามัญคือคดีแพ่งทั่วไปแหละครับได้รับมาถ้าท่านเซ็นรับเองเขาเรียกว่าการเซ็นรับหมายนะครับเซ็นรับหมายมีเวลาต้องแก้15 วันถ้าไม่ทันขยายได้นะครับพอระยะเวลาแก้คดีนะครับมันสามารถย่อขยายได้ถ้าไม่ทันขยายได้กี่รอบเมื่อกี้ผมบอกขยายได้โดยส่วนตัวครั้งแรก3 2 5 3ก็เริ่มสงสัย4โดยส่วนตัวผมเคยขยายได้ถึง5 ครั้งนะครับขยายระยะเวลาแก้คดีในกรณีเป็นจำเลยนะครับแต่ตั้งแต่ครั้งที่3ถึงครั้งที่5ขึ้นไปเนี่ยศาลจะเริ่มมีข้อสงสัยนะครับทำไมขยายบ่อยจังวะอะไรทำนองนี้นะครับแต่โดยส่วนตัวขยายได้5 ครั้ง
แต่ที่แน่ๆ3 ครั้งแรกเนี่ยได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าไม่ทันแนะนำให้ขยายนะครับถ้าไม่ทันบางทีก็ไม่ใช่ว่าไปขึ้นศาลโดยไม่มีผู้รู้ถ้าท่านรู้ก็โอเคถ้าท่านไม่รู้บางทีท่านเสียเปรียบนะครับท่านเสียเปรียบบางทีท่านไม่รู้โดยเทคนิคนะครับโดยเทคนิคนัดแรกเนี่ยนะครับถ้าเป็นคดีแพ่งนะครับตัวนี้ไม่มีกฎหมายบัญญัติไว้แต่เป็นมารยาทนะครับนัดแรกสามารถเลื่อนได้นะครับท่านขอทนายอีกฝ่ายเลยครับว่าขอเลื่อนไปอีก1 นัดตัวนี้เป็นมารยาทเพราะฉะนั้นเมื่อกี้คดีแพ่งธรรมดาตัวนี้มาดูคดีผู้บริโภคบ้างคดีไหนผู้บริโภคกยศบัตรเครดิตต่างๆนี่รถต่างๆนะที่เราฟ้องมาเนี่ยคดีผู้บริโภคเนี่ยเขาจะนับทันทีถ้าสามารถยื่นคำให้การได้วันสุดท้ายคือวันมาศาลถ้าไม่ทันก็ขยายได้เหมือนเดิมนะครับนี่คือนะครับกรณีที่ท่านจะฟ้องหรือถูกเขาฟ้องถ้าท่านไม่มีนะไม่มีทรัพย์สินเงินทองไม่มีทนายความในการต่อสู้คดีนะครับก็นึกถึงสำนักงานยุติธรรมนึกถึงศูนย์ยุติธรรมชุมชนครับทุกอย่างในงานบริการของศูนย์ยุติธรรมชุมชนทั้ง6 อำเภอทุกตำบลเนี่ยก็จะเป็นงานบริการของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนะครับเอาลงมาซัพพอร์ตให้คนทุกงานทุกหน่วยงานในกระทรวงยุติธรรมเพื่อให้คนเข้าถึงนะครับอีกเรื่องก็คือเรื่องของการประกันตัวนะครับหลายท่านอาจจะเคยได้ฟังนะครับว่าเศรษฐีนอนบ้านขอทานนอนคุกได้ประกันเฉพาะคนรวยคนจนไม่ได้ประกันตั้งแต่วันนี้เวลานี้วินาทีนี้ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปครับเพราะว่าอะไรครับเขามีเงินในการช่วยเหลือในเรื่องประกันตัวครับแต่มีข้อแม้นิดเดียว1มีความประพฤติดียังไงผู้นำรับรองครับท่านเป็นผู้นำรับรองว่าดีผมก็ว่าดีครับผมไม่รู้กับท่านหรอกครับ2ไม่ยุ่งเกี่ยวยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานออกมาแล้วไม่มีพฤติการหลบหนีนะครับถ้าเข้าเงื่อนไขนี้ก็สามารถที่จะไปยื่นคำขอครับทางศูนย์ยุติธรรมชุมชนก็ได้ศูนย์ยุติธรรมชุมชนตั้งอยู่ในเรียกว่าองค์การบริหารส่วนตำบลทุกตำบลนะครับยื่นผ่านก็ได้แล้วก็ส่งต่อไปหรือจะไปยื่นเองก็ได้ถูกจองจำในเรือนจำเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของเรียกว่าอิสรภาพมันต้องทำเร็วนะครับมันต้องทำเร็วเพราะฉะนั้นถ้ายื่นผ่านได้หน่วยงานอาจจะส่งช้าไปหรือท่านต้องการเร็วท่านต้องไปส่งด้วยตัวเองได้เพราะเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงมาแล้วก็ลงมาสืบสอบด้วยว่าท่านมีความประพฤติเป็นยังไงนะครับทำความผิดเป็นบ่อยหรือเปล่าหรืออะไรทำนองนี้ก็จะเรียกว่าอนุมัติการช่วยเหลือให้สิ่งต่างๆเนี้ยถามว่าทำได้จริงไหมทำได้ครับทำได้จริงเพราะทุกกระบวนการเนี่ยผ่านการช่วยเหลือมีการช่วยเหลือครับอย่างในวันล่าสุดนี่ก็คือว่าอนุมัติเงิน350,000ในการประกันตัวนะครับผู้ต้องหารายหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าข่มขืนกระทำชำเราและพรากผู้เยาว์เด็กต่ำกว่า13นะครับก็ศาลที่หลักประกันไว้350,000ครับชาวบ้านชาวช่องกาศีกาษานะครับไม่มีหรอกครับตัง350,000บางทีมองหน้าผู้นำชุมชนอบต.สมาชิกอบต.ก็มองไปแล้วเงินในบัญชีไม่เหลือไม่ถึงอย่างเงี้ยก็เป็นปัญหานะครับปัญหานี้พวกท่านในฐานะผู้นำหรือว่าที่มาอบรมในวันนี้แนะนำต่อได้นะครับลูกหลานถูกจับกุมไม่มีเงินในการประกันตัวยื่นคำร้องผ่านศูนย์ยุติธรรมชุมชนแล้วก็เขาก็จะส่งต่อไปที่สำนักงานยุติธรรมนะครับและอีกเรื่องพวกการพิสูจน์ต่างๆครับพิสูจน์หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับลายนิ้วมือนะครับDNA พิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ลูกนะครับสำนักงานก็มีให้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแต่เป็นงานบริการของส
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ศูนย์ยุติธรรมชุมชนทุกแห่งนะครับในเรียกว่าเป็นงานประกันที่จะเข้ามารองรับซัพพอร์ตนะครับสิ่งต่างๆที่ชาวบ้านชาวช่องเราเข้าไม่ถึงเสริมนิดหนึ่งตอนท้ายนะครับมีเวลา5 นาทีเราเสริมนิดหนึ่งตอนท้ายในเวลาสั้น ต้องคิดก่อนนะว่าจะทำยังไงให้5 นาทีเรื่องต่างที่ชาวบ้านชอบมีปัญหาตั้งแต่พรหมเทพไปจนถึงสระผุดชุมพลบุรีเรื่องนี้มีปัญหาแน่นอนเพราะไปสำนักงานบ่อยนะครับแล้วก็1ขายฝากครับตั้งแต่พรหมเทพเป็นต้นไปถึงสระผุดชุมพลขายฝากกู้ยืมเงินแล้วค้ำเอาโฉนดค้ำหนี้แล้วก็ซื้อขายที่ดินสปก.นะครับโซนนี้จะมีปัญหาเหล่านี้นะครับขายฝากกู้ยืมเงินจำลองท่านว่าท่านควรที่จะทำสัญญาตัวไหนดีที่สุดครับขอ1 คนครับขอ1 คนตอบได้ไหมครับมีใครพอรู้ไหมครับขายฝากจำลองกู้ยืมเงินมีใครรู้ไหมครับ1กู้ยืมเงินคนเราถ้าไม่มีเนาะมีช่วงมันไม่มีจริงมันก็ต้องกู้ยืมแต่บ้านเรานะครับบ้านเราบางทีจุดประสงค์แรกกู้ยืมเงินแต่บางทีพอไปถึงที่ทำงานเป็นเจ้าของสถาบันทางการเงินหรืออะไรก็ตามแต่บางทีเขาจะแนะนำให้ทำขายฝากนะครับเพราะอะไรครับมีใครรู้ไหมครับยังไงนะครับไม่ยึดง่ายแหละครับขายฝากเนี่ยกรรมสิทธิ์โอนตั้งแต่วันแรกครับไม่ยึดง่ายเพราะฉะนั้นเหตุที่เจ้าหนี้เขาให้ทำขายฝากเพราะ1นะครับกรรมสิทธิ์โอน2ไม่เสียเวลาทวงนะครับไม่เสียเวลาทวงเลยไม่ต้องรอลูกหนี้ครับนอนเรียกว่าอยู่บ้านเฉยๆก็ได้ครับนอนอยู่บ้านเฉยๆก็ได้เพราะกรรมสิทธิ์มันโอนตั้งแต่วันนี้แต่เพียงแต่ว่าถ่ายได้แต่ที่ผมเห็นหลายรายถ่ายได้ก็จริงครับแต่เจ้าหนี้เขาก็บางทีถ้าพื้นที่ไหนถ้าตรงไหนสวยและดีเขาก็จะบางทีเขาจะบอกอย่าเพิ่งมาใช้นี่เลยอย่าเพิ่งมาใช้เอาไว้ก่อนเก็บไว้อย่างเงี้ยบางทีเงินเขาไม่ค่อยอยากได้ครับเขาอยากได้ที่ดินเงินบางทีเป็นแสนนะครับกำหนดระยะเวลาแค่3 เดือน 6 เดือนส่วนใหญ่จะกำหนดประมาณนี้ครับ3 เดือน 6 เดือนบางทีชาวบ้านไม่รู้ใช่ไหมครับจะครบ3 เดือน 6 เดือนแล้วบางทีก็บอกว่าอย่าเพิ่งใช้ตอนไหนมีตอนไหนใช้ตอนนั้นเอาไปใช้อย่างอื่นก่อนครับอย่างดีใช่ไหมครับพูดอย่างดีแต่ฉะนั้นหน้าที่มันตกเป็นของเขาแล้วนะครับแล้วเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าใกล้ครบระยะเวลาเนี่ยแนะนำให้ว่าขยายนะครับขยายหรือเรามีทรัพย์สินเงินทองพอแล้วเนี่ยถามว่าถ้าไปถ่ายแล้วเจ้าหนี้เนี่ยมันจะครบเวลาเราไปถ่ายแล้วเจ้าหนี้บ่ายเบี่ยงหรือขอเพิ่มเงินเนี่ยเราต้องถามว่าเราต้องทำยังไง1ถ้าเจ้าหนี้บ่ายเบี่ยงหรือขอเพิ่มเงินเนี่ยเราไปวางทรัพย์นะครับวางทรัพย์สินไถ่ขายฝากในสิ่งที่สำคัญในขายฝากคือสินไถ่นะครับถามว่าไถ่เวลาเราไปวางทรัพย์เราไถ่ราคาไหนก็คือราคาที่เราขายฝากที่แท้จริงนะครับขายฝากที่แท้จริงบวกผลประโยชน์ตอบแทนก็คือพวกดอกเบี้ยสิ่งต่างๆนะครับไม่เกิน15%ต่อปีนะครับไม่เกินนี้นะครับบางรายบางคนนะครับราคาสินไถ่อยู่ที่350,000บางทีก็เนี่ยว่าขออัพหน่อยบางรายขึ้นเป็น400,000 500,000หรือ450,000อะไรก็ตามไปนะครับบางคนไม่มีเงินก็ปล่อยระยะเวลาผ่านไปแต่จริงๆแล้ววางทรัพย์ได้นะครับวางทรัพย์ได้ในเรื่องสุดท้ายการซื้อขายที่ดินสปก.เนี่ยกฎหมายก็ห้ามอยู่แล้วครับที่สปก.เนี่ยห้ามซื้อขายนะครับกฎหมายสปก.เนี่ยซื้อได้นะครับซื้อได้แต่มันมีวิธีซื้อนะครับซื้อถ้าจะซื้อให้ถูกกฎหมายและโอนได้นะครับซื้อก่อนกระบวนการสอบสวนสิทธิ์นะครับหรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าซื้อใบอ่อนนะครับใบอ่อนคือมันเป็นใบ1ซึ่งผ่านกระบวนการอย่างใดอย่างหนึ่งของเรียกว่าสปก.เขาอาจจะเริ่มที่ไปรังวัดไปแยกแปลงอะไรทำนองนี้นะครับก็ซื้อได้แล้วก็ใส่ชื่อของเราเวลาที่เจ้าหน้าที่มาสอบสวนสิทธิการทำประโยชน์ใส่ชื่อได้เลยนะครับ
ตัวนี้ไม่ผิดกติกาไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้าหลังจากเมื่อได้รับเมื่อเป็นใบสปก.แล้วหลังจากสอบสวนสิทธิ์มาแล้วเนี่ยและผ่านการคัดเลือกของเจ้าใหญ่ใหญ่โตที่เป็นคณะกรรมการระดับอำเภอจังหวัดเนี่ยตัวนี้ขายไม่ได้ขายไม่ได้โอนสิทธิ์ได้อย่างเดียวตกทอดทางมรดกได้อย่างเดียวถ้าซื้อขายเนี่ยก็เปรียบเหมือนซื้อหวยใต้ดินแล้วเจ้ามือไม่จ่ายครับทำอะไรไม่ได้ครับทำอะไรไม่ได้จริงๆครับเพราะกฎหมายว่าห้ามซื้อขายเงินที่ซื้อไปเรียกคืนได้ไหมเรียกไม่ได้ครับเงินที่ซื้อเรียกไม่ได้เรียกคืนไม่ได้ครับเพราะถือว่าเป็นการชำระหนี้อันฝ่าฝืนข้อกฎหมายครับภาษากฎหมายก็เขาว่าลาภไม่ควรได้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับก็เที่ยงพอดีเลยมา2 นาทีโอเคครับฝากไปด้วยครับสำนักงานยุติธรรมจังหวัดศูนย์ยุติธรรมชุมชนนะครับทุกแห่งทุกตำบลอย่างตัวนี้ก็พรหมเทพของเรานะครับถ้ามีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆครับที่สำนักงานยุติธรรมจะพอช่วยเหลือได้ก็เดี๋ยวเราติดต่อผ่านช่องทางของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดสุรินทร์สาขารัตนบุรีครับสำนักงานนี้ให้บริการครอบคลุมพื้นที่6 อำเภอนะครับ6 อำเภอโซนนี้ตามเขตสายของเรานะครับเบอร์โทรศัพท์ของสำนักงาน044นะครับ599นะครับ266นะครับ044 599 266ส่วนเบอร์ผมก็084 897 0901นะครับดอกรักเด็ดดวงใจขอกราบไหว้ทุกคน มือน้อยคอยประนมขอกราบก้มระหว่างใจสวัสดีครับ